นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมากล่าวถึงเจ้าหมึกยักษ์นะครับแม้นักวิทยาศาสตร์จะไม่เคยพบเจ้าสัตว์ชนิดนี้ในสภาพร่างกายสมบูรณ์และครบถ้วนและมีชีวิตแต่กับมีการเล่าลือถึงเรื่องราวของมันอย่างหนาหูนะครับโดยว่ากันว่าหมึกชนิดนี้มีขนาดใหญ่มากแบบไซส์ XL ตัวที่โตเต็มที่อาจมีขนาดยาวถึง18 เมตรหนัก900 กิโลกรัมจึงอาหารของหมึกยักษ์เป็นอะไรไม่ได้นอกจากวาฬสเปอร์นะครับและวาฬสเปอร์นี้มีน้ำหนักถึง40 ตันหรือตัวใหญ่ราวๆกับเรือขนสินค้าทีเดียวเลยนะครับเนี่ยและยังมีตำนานเกี่ยวกับเจ้าปลาหมึกคาเคนด้วยนะครับมันเป็นปลาหมึกที่พังเรือทั้งลำยังได้เลยนะครับแล้วเจ้าปลาหมึกคาเคนนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในทะเลไงครับบางตำนานก็บอกว่าเป็นเทพป้องกันมหาสมุทรเลยนะครับแต่บางตำนานก็บอกว่าเทพแห่งการทำลายล้างนะครับเพราะมันทำพังเรือเป็นทั้งลำได้เลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นแค่ตำนานเฉยๆนะครับตอนที่คุณไปทะเลคุณต้องระวังตรงขาด้วยนะครับมันอาจจะดึงคุณลงไปก็ได้นะครับอย่าลืมกดซับสไครบ์แล้วก็ไลค์แล้วก็แชร์ให้